สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเบคในโปรแกรม Blender ปกติและผมจะเปรียบเทียบกระบวนการใช้แอดออนที่ชื่อว่า Simple Bake นะครับมาช่วยทำให้ Workflow ของเราเร็วขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Object นะครับ High Resolution ที่ผมทำการปั้นขึ้นมานะครับโดยใช้ Alpha นะครับเป็น Alpha Map แล้วเราก็แปะลงไปนะครับบนวัตถุที่ใส่ Multi Race Modifier ลงไปแล้วเวลาที่เราอยากจะ Bake Normal Map หรือว่า Bake พวก Detail พวกนี้นะครับลงใน Low Poly จะเห็นว่าวัตถุตัวนี้เนี่ยมี Drives อยู่ถึง3ล้านนะครับเราอยากจะเบนะครับลงใน Cross Sphere ที่มีไตรแค่ 3,000 นะครับง่ายๆนะครับผมจะเริ่มจากการเบคใน Blender Vanilla เราจะสร้างนะครับวัตถุ Low Poly ขึ้นมา1ชิ้นนะครับวัตถุ Low Poly นะครับควรที่จะมี Silhouette หรือว่านะครับตัวรูปทรงที่ใกล้เคียงกับตัว High Poly ให้ได้มากที่สุดนะครับอย่างเช่นเป็นลูกทรงกลมเนี่ยลูกบอลเนี่ยเราก็ควรให้มันกลมใกล้เคียงแต่ว่าถ้าเราจะเปรียบเทียบนะจะเห็นว่าตัว Low Poly นะครับจะมีรอยนูนนะครับที่ที่ไม่เหมือนกันคือมันจะเป็นผิวเรียบกว่าอันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะทำการเบคให้ดูนะครับเรามาที่ Shader Editor นะครับแล้วก็ทำการassign ตัว Material ลงไปนะครับบน Low Poly นะครับเราตั้งชื่อไว้ก่อนก็ได้ว่าเป็น Low Poly Material นะครับแล้วเราก็กด Shift A เลือกมาที่ Texture นะครับเลือก Image Texture นะครับกด New แล้วก็ตั้งชื่อนะครับNormal Map นะครับตัวค่า Resolution เราตั้งตามสะดวกได้เลยอันนี้ผมจะคูณ4ก็เป็น4K นะครับแล้วก็กด New Image นะครับ Normal Map เราจะเลือก Color Space เป็น None Color นะครับเสร็จแล้วนะครับก่อนที่จะเบนะครับมาที่ Render Engine เป็น Cycle นะครับเปลี่ยนเป็น GPU นะครับตัว Max Sample ตัวนี้จริงๆตั้งเป็น1ก็ได้หรือว่าจะปล่อยเป็นอย่างนี้ไปก่อนก็ได้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาทางด้านล่างมาที่หัวข้อ Bake นะครับสิ่งที่เราต้องเลือกนะครับเราอยากจะ Bake อะไรเราอยากจะ Bake Normal Map ก็มาที่กดที่ Normal นะครับค่าตัวนี้นะครับ selected to active ก็คือเราจะ Bake จากนะครับตัวเลือกนะครับเลือก low poly ก็คือนำเอารายละเอียดจาก high poly มาลงที่ low poly นะครับกด selected to active ผมจะ Bake โดยไม่ใช้ cache ก่อนเป็นอันดับแรกให้ดูคร่าวๆนะครับเราเลือกที่ low poly นะครับกด shift ค้างนะครับมาที่ high poly นะครับแล้วก็เลือกนะครับที่โหนดตัว texture map ตัวนี้จากนั้นกด bake นะครับด้านล่างก็จะมี process นะครับอันนี้คือ bake เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เช็คดูนะครับปิดตัว high poly ไปแล้วอย่าลืมนะครับ UV นะครับ texture coordinate ต้องเป็น UV นะครับแล้วก็กด Shift A นะครับหรือว่าจะกด Search ก็ได้ผมตั้งปุ่ม Search เป็น Space Bar นะครับ Normal Map นะครับต้องเป็นโหนดตัวนี้นะครับติ๊กเข้ามานะครับที่ Color แล้วก็ต่อมาที่ช่อง Normal นะครับแล้วก็เปลี่ยนนะครับ Viewport Shading นะครับโอเคเราจะเห็นปัญหานะครับคร่าวๆแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เวลาอ็อบเจกต์นะครับถ้ามันเกิดปัญหาแบบนี้นะครับเวลาอ็อบเจกต์บางครั้งเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าถ้าตัว low poly เนี่ยมันมี silhouette ที่ไม่สามารถรับ detail จากตัว high poly ได้บางทีมันจะเกิดเป็นปัญหาแบบนี้นะครับเราจะเพิ่ม cage นะครับขึ้นมานะครับตัว cage นะครับก็คือพูดอธิบายง่ายๆว่า cage จะทำหน้าที่เหมือนกรงนะครับครอบตัว High Poly แล้วเวลาเราเบนะครับข้อมูลนะครับมันจะถูกส่งจาก Cache นะครับยิงเข้าไปยิงจาก Cache ไปที่ High Poly แล้วก็เก็บข้อมูลตัวนั้นเนี่ยลงมาที่ตัวโมเดล Low Poly อีกทีหนึ่งนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับที่ต้องจำเอาไว้นะครับเวลาเราใช้ Cache นะครับ Cache จะต้องคัดลอกนะครับมาจากตัว low poly เท่านั้นก็คือมันต้องเป็นgeometry ของ low poly เราทำการเปลี่ยนชื่อนะครับแล้วก็เปิดตัว high poly นะครับจากนั้นเพื่อให้มองง่ายๆเรามาที่ตรง object viewport display นะครับเลือกเป็น wireframe แบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเราอาจจะเปลี่ยนสีก็ได้นะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนสีแล้วเราอาจจะต้องมาเปลี่ยนนะครับตัวนี้ด้วย Object Color เนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเราเปลี่ยนเป็นสีแดงใช่ไหมเราต้องกลับมาที่เป็นตัวนี้นะครับเป็น Solid ใน Viewport Shading แล้วเราก็กด S Scale นะครับกด Shift ค้างนะครับให้นะครับตัวสีแดงเนี่ยมันคลุมรายละเอียดของ High Poly ให้หมดนะครับเพื่อที่จะให้ Cache มันจับดีเทลได้นะครับโอเคเสร็จแล้วนะครับผมลบnormal map ไปก่อนเราจะเริ่มทำการ bake ใหม่นะครับเราก็กด new เหมือนเดิมนะครับมาที่แถบนะครับ render เลื่อนลงมานะครับติ๊กถูกที่ Cache นะครับแล้วก็เลือก Cache นะครับเสร็จแล้วอย่าลืมนะครับลำดับการเลือกเวลาเราเบคใน Vanilla Blender นะครับเลือกที่ Low Poly ก่อนนะครับกด Shift นะครับค้างเลือกที่ High Poly นะครับแล้วก็มาเลือกนะครับที่Texture Node นะครับ Image Texture ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเช็คดูว่าเราติ๊กพวกนี้ถูกไหมแล้วก็กดเบรกนะครับเมื่อเราเบรกเสร็จเราปิดพวกนี้ไปนะครับแล้วก็ต่อนะครับโอเคอันนี้จะเห็นเป็นอาร์ติแฟกต์เกิดขึ้นนะครับเราก็ลองเบรกใหม่ลบไปก่อนสิ่งที่ผมพลาดไปเมื่อกี้นะครับผมไม่ได้เลือกเป็น None Color นะครับเวลาเบรกออกมาเนี่ยข้อมูลมันจะผิดนะครับอันเนี้ย
เราก็จะได้นะครับรายละเอียดของตัว High Poly ผมนำมาวางข้างๆนะครับถ้าเราดูผิวเผินนะครับโอเคดูคล้ายกันมันต่างเพียงแค่ว่าตัว Low Poly เนี่ยมันจะไม่มีเป็นบัมป์ขึ้นมานะครับเหมือน High Poly แต่เวลาเราไปใช้งานจริงเนี่ยโอเคเราดูนะครับอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าตัว Low Poly เนี่ยไตรมีแค่ 3,000 เมื่อเทียบกับนะครับ High Poly ที่มีถึง 3 ล้านต่างการเป็น100เท่านะครับอันนี้ก็คือวิธีการเบค normal map ใน Vanilla Blender เดี๋ยวเราไปชมวิธีการเบคโดยใช้ add-on Simple Bake กันต่อนะครับ สำหรับ Simple Bake มันจะเป็น Add-on ที่ช่วยนะครับให้ Workflow ของเราเนี่ยรวดเร็วมากยิ่งขึ้นมากยิ่งกว่าการทำใน Vanilla Blender เองผมจะสาธิตให้ดูนะครับอันนี้ก็คือวัตถุชิ้นเดิมมี Low Poly แล้วก็ High Poly นะครับโอเคเวลาเราเบคมันก็จะมี2โหมดให้เลือกนะครับ PBR Bake กับ Cycles Bake นะครับตัวนี้จะมีข้อแตกต่างในเรื่องของการนำไปใช้งานถ้าเราจะ Export เข้าไปในโปรแกรมอื่นเนี่ยเราก็ใช้เป็นโหมด PBR Bake นะครับส่วนรายละเอียดเบื้องลึกเนี่ยลองไปอ่านกันดูได้ในเอกสารของ Add-on ตัวนี้นะครับว่ามันต่างกันอย่างไรบ้างนะครับวิธีง่ายๆนะครับเรามาที่นะครับBake Object นะครับเราเลือกนะครับตัว High Poly นะครับ Add เข้ามานะครับ Bake แล้วก็มาที่ Bake to Target นะครับ Target คือ Low Poly นะครับCache นะครับเราสามารถกดให้มันนะครับ Auto Generate Cache ได้นะครับผมลบอันเก่าไปเลยนะครับกด Auto ตัว Cache มันจะถูก Copy จากวัตถุ Low Poly นะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนสีให้อัตโนมัตินะครับแล้วเราก็มาปรับค่านะครับ Extrusion นะครับให้มันคลุมเหมือนเดิมตัวเนี้ยจะเห็นได้ชัดขึ้นนะครับเสร็จแล้วเราเลือกลงมาด้านล่างมาที่หัวข้อ PBR Base นะครับตัวนี้เราสามารถเลือก Map ที่ต้องการได้นะครับทั้งหมดเลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องมานั่งเบคทีละแมปเหมือนใน Vanilla Blender นะครับในตอนนี้ผมจะเบคแค่ normal map ก็เลือกแค่ normal map นะครับมาที่นะครับ texture setting นะครับอัพเป็น 4K เหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็เช็คดูรายละเอียด export setting อะไรพวกนี้นะครับตัวนี้ผมว่าโอเคแล้วเราก็กด bake to target นะครับถ้าเราเซตอัพนะครับได้ถูกต้องนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเราใช้นะครับ Simple Bake เราแทบจะไม่กดผิดเลยเพราะว่ามันสตรีมไลน์นะครับคือมันมีเมนูเนี่ยบอกได้ชัดเลยว่าตัวไหนเนี่ยเราต้องไปวางไว้ที่ตรงไหนนะครับจะเห็นได้ว่าผมไม่ต้องมายุ่งกับตัวช่อง Material เลยนะครับที่ว่าต้องมาคลิกที่ Low Poly ก่อนแล้วก็คลิกที่กดชิปคลิก High Poly แล้วก็ต้องไปเลือกที่ Impact Texture นะครับเพื่อที่จะบอก Blender ว่าเราจะเบคนะครับตัวนี้เนี่ยเป็น Low Poly นะอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเป็น High Poly นะแล้วก็เอารายละเอียดมาลงที่ Image Texture Node ตัวนี้นะไม่ต้องนะครับถ้าเราใช้ Simple Bake เรามาเช็คนะครับดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงเราก็จะได้เป็นแมปนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไปนะครับเวลาก่อนที่จะเบสนะครับเราต้อง unwrap UV ให้เสร็จให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเวลาเราเบสเนี่ยมันจะใช้เป็น UV base นะครับอันนี้ก็คือ normal map
นะครับกด New ได้เลยนะครับก็เลือกนะครับเข้าโหนดเดิมเห็นไหมครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ถามว่าแตกต่างจากการเบกในวานิลาเบนเดอร์ไหมไม่ได้แตกต่างกันขนาดนั้นนะครับแต่ทำไมผมถึงแนะนำให้ใช้แอดออนก็เพราะว่าแอดออนเนี่ยมันช่วยประหยัดเวลาของเราได้เยอะนะครับและลดความผิดพลาดนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วเราอีกอย่างหนึ่งเราไม่ต้องมาตั้งค่าตัว Cache เองเรากดครั้งเดียวเนี่ยมันจัดการให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับเดี๋ยวผมจะแถมให้อีกโปรแกรมหนึ่งคือการนำไปเบกใน Substance 3D Painter นะครับ ถ้าคิดว่าการเบกในโปรแกรม Blender โดยผ่าน Symbol Bake เนี่ยง่ายแล้ว เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการเบกใน Substance 3D Painter นะครับอันนี้ผม Import ตัวโมเดลเข้ามาแล้วนะครับ และผมจะทำการเบกนะครับมาที่ Option ตัวนี้กดเบกนะครับสิ่งที่เราต้องเบกใน Substance 3D Painter นะครับก็จะมี Normal Workspace Normal Ambient Occlusion นะครับ Curvature Position Thickness นะครับเราสามารถนะครับติ๊กพวกนี้ออกไปก่อนก็ได้นะครับแล้วก็มาที่ Comma Setting นะครับเลือกนะครับโมเดล High Poly นะครับเราก็จะเห็นนะครับมันก็จะมี Cache นะครับสร้างให้อัตโนมัติแต่สิ่งที่ดีที่สุดนะครับคือเราสามารถนะครับมาที่นะครับ Cache Automatic นะครับมันจะทำการปรับ Cache นะครับให้นะครับอัตโนมัติเลยเราไม่จำเป็นต้องมาขยาย Cache ให้มันคลุมเองนะครับเสร็จแล้วเราลองกดนะครับเบรกลงไปได้เลยตัวโปรแกรมก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับเห็นไหมครับเราก็จะได้ normal map นะครับความรวดเร็วเมื่อเทียบกับ Simple Bake ที่ต้องมานั่งคลิกไอ้ตัวนี้เนี่ยผมโยนไฟล์นะครับเข้ามาแล้วก็เบรกกดไม่กี่ปุ่มเสร็จเลยนะครับและผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยโดยส่วนมากแล้วเนี่ยถ้าเทียบกันเนี่ยมันจะดีกว่านะครับและเก็บรายละเอียดได้แม่นยำกว่าในบางกรณีเนี่ยเวลาเราเจอโมเดล High Poly ที่มีรูปทรงทิกกี้นิดนึงอย่างเช่นเวลาเราทำ Low Poly เนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลามันเบกเนี่ยแล้วมันbleed กันหมายถึงว่า normal map เนี่ยมันซ้อนกันนะครับอย่างเช่น Case มันอาจจะใหญ่ไปนะครับมันก็เลย bleed ลงมาแต่ถ้าใน Substance 3D Painter เนี่ยเราก็กด Auto เนี่ยมันจะปรับรูปทรงของ Case นะครับให้ใกล้เคียงกับตัว High Poly ในเกือบทุกจุดนะครับฉะนั้นนะครับเวลาเบกลงมาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะครับมักจะไม่เจอปัญหานะครับแต่มีข้อแม้นะครับเราก็ต้องunwrap UV ออกมาดีด้วยนะครับเราถึงจะได้ผลลัพธ์นะครับแบบนี้ผมสาธิตให้ดูถึง3อย่างนะครับเพื่อให้ทุกคนได้ตัดสินใจว่าจะใช้อะไรในการเบกนะครับไม่ผมไม่ได้พูดถึงแค่ normal map นะครับทุกอย่างนะครับแมปทุกอย่างเนี่ยเราลองใช้ทุกโปรแกรมดูแล้วก็เลือกดูว่าโปรแกรมไหนเนี่ยที่มันตอบโจทย์ความต้องการของเรามากที่สุดซึ่งณตอนนี้ผมเนี่ยชอบเบกใน Substance 3D Painter มากที่สุดนะครับเนื่องจากนะครับ1ง่าย2มีความแม่นยำนะครับแล้วก็นะครับ3นะครับผมสามารถนำมาทำงานได้เลยนะครับไม่ต้องเซตอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ
โอเคสำหรับความรู้ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ